ดีครับพบกับช่องไทยบ้านละตุงอีสานใต้นะครับนี่ก็มาเจอเจ้าซักพัฒนาครับคันสีเขียวครับตัว KMD ครับอันนี้ก็รถในหมู่บ้านเนี่ยครับก็เขาในนี้มี2 คันครับคันนี้เจ้านี้ครับก็มีซักพัฒนากับเกษตรพัฒนาครับก็เกี่ยวอยู่บ้านละกาครับตำบลนาดีครับอำเภอเมืองสุรินทร์ครับไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับข้าวก็ไล่ดีอยู่ครับรถไล่ปีแล้วครับก็ดูแลดีมากเลยครับยังดูใหม่อยู่เลยครับถือว่าดูแลดีมากเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิน12 ซักครับเป็นปั๊มแฟดครับเครื่องไม่แน่ใจครับมองไม่ชัดครับเป็นไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่านึกว่าไม่ไปเรื่อยๆครับได้ไวนะครับ
เกี่ยวอยู่กลางหมู่บ้านเลยครับนี่จะเป็นเครื่อง JO ครับนี่ครับเป็นเครื่อง JO 84ครับครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ